ดนี่เขา อันนี้น้องเต็มนะซื้อนี่เดี๋ยวเขาเลย ก็ไงอีว่ามีสังกัดน้องกับน้อง น้องตอนนี้นะ หาไม่น้อง เม็ดนะเอ็นน้ำเห็นสักปั้นเลยนะเด็ดจังกะเดี๋ยวละวัน มันตายจะ3 ตัวเลยเอ็มเม็ดกับเม็ดมันหาหวานมันมาหูไปจำเงินน่ะประเทศหน้าซึ่งคูณได้คอยเหนื่อยหัวหน้าก่อน บางเสียบหน้าสิไหลต่อเห็นหน้า ต่างๆเม็ดต้องไปถึงหน้าดีมากเลย เฮ้ยที่สารพูดว่าหายโอ้ขลวงจีมันไม่เห็นว่าล้อมเลยต่างเมืองขึ้นนะมันทำไมที่มันแอบเคยคนเก๋มันเคยอันเดียวว่าใครวัดเกียนมันก็เยอะจังคอยเป็นไปไปห้องเนี่ยนะแล้วก็ก็ชิบลิงกี่ลายกันเศร้าแก่เนี่ยกินนะป้าแบบเสบียงอะไรนั่นนะ ก้นหนักหาลายนะ เพื่อนไม่ไปเห็นเดี๋ยวข้างไม่ไปเห็นเม็ดไปเนื้อเนาะ นี่ก็หมูก็หมาด้วยของของนี่ที่จันเดี๋ยวประจ่างกับที่ปลาไหลก็เลยต่ำแก่กับที่เจ้าเยื่อในกว่า
บ่อยู่คนชอบกะเลี้ยงผู้เจี๊ยบนั่นเนาะ มันดินเลยไปกันเนาะมันบ่มกเลย ไว้ต้มปลาวันนั้นมันต้มน้ำด้วยแล้วมันเอามือนะมันมีเอาให้ทางนั้นกันคือผูกหัวหัวเหมือนเงินมาก่อน สั่นแล้วมาก่อน นี่เลยอยู่ก็ยังหน้าหลายเนาะ เลี้ยงจะได้บ่ ให้เก่าตัวเดียวให้เก่าว่อนทางนี้ ตวนก็มีขวานเอง ถ้าได้เฮ้อเลยเป็นป้อเป็นหลูแต่ก้าวมันยันเละไปเลยแห้งแบบ โอ้ยอย่างหายไปบ่งานซะเข้า ไปจังเลยงานทางเราก็เตี้ย ไปได้กุลาได้ได้เดี๋ยวก่อนเลย ถ้าเป็นนี่สิต้นนะตรงมา เอาไปเปิดตันละ ปล่อยค้างจะได้ได้ มันมีคนเลี้ยงแล้วว่าเนาะคนเลี้ยงว่า แค่นี้เราจะขาย เ
tuổi nó nó tuổi nhỏ này nó mắc gần nó tan tuần nó để không giờ đi nó phá thêm này qua cái ông chọn là thẳng Xóa xí đen. Túi điều cái. Cái địa rồi. đi bảo thì còn làจะบ่าว Cái ta này. Quá. má bảo là ถ้ามันขาหน่อยไปให้พี่ร้ายงานแบบนี้นะที่เขาเจอว่ะ คือเราไม่เอาไม่หันเขาไม่ทอดต้มอยู่เป็นอย่างที่เป็นตอนแต่ตอนเช้าต่างกันเนาะ บ่าว Cái tốt xí. ที่เรามีแต่ข้าวแก้ว ได้กี่túi chứ anh 3 túi có nọ Ừ. 3 túi เดี๋ยวกินนี่18ตัว 31 túiคุณลืมเกินหันกล้ามอีกกล้ามซุกกันเลยกันโอ้ยน้ำอะไรกินมานะที่ใดกินที่ตายเดี๋ยวอีใดรักเขาเลี้ยงหน่อยดูใส่ไปห้างซองเบียร์กันนะ Mưng ăn hở, cái mưng tạt chân bố ăn. Bố bằng. เกินนะเอาไว้หาแบบเจ๊มันเสียหน่อยโอ้ยลอยที่ขาสุดแต่ข้างหน้ามาแบบนี้ปากเลยต้องเดียวไม่มีขามาแต่มาว่าเขาเมียนั่นถึงเราเต่าเจ้าของจนกับบกอะไรนะ lúc ông về chả chứ ไม่เห็นเราจ่างข้างไม่เห็นพวกเราถึงเราจ่างกันนะบกเอาไว้เราเดี๋ยวของวี่ไปเห็นพวกเราให้เยอะทางข้าวจะปล่อยไปเราก็จะพก หมอนนอนลงได้หักสังแป้งมาตุ่มมาปั้วไงอีว่ามีสังหันนอนลง Nòng giòn này ý này. หานั่นลงได้ Nòng giòn này. เออ
เชือกนี้